สวัสดีครับวันนี้จะมาโชว์เทคนิคการใช้คำสั่งเสียงโดยที่เราไม่ต้องกดหน้าจอเลยนะครับผมตั้งเอาไว้3อย่างก็คือปลดล็อกหน้าจอด้วยเสียงเล่นเพลงด้วยเสียงคำสั่งเสียงแล้วก็ถ่ายรูปด้วยคำสั่งเสียงตัวนี้เป็นคำสั่งที่เข้าโหมดต่างๆนะครับเดี๋ยวลองดูปลดล็อกหน้าจอก่อนปลดล็อกเห็นไหมครับเข้าโหมดหน้าจอสแตนด์บายต่อไปเดี๋ยวผมลองคำสั่งเล่นเพลงเห็นไหมครับเข้าโหมดเล่นเพลงเลยต่อไปเป็นลองคำสั่งถ่ายรูปดูมั่งนะครับถ่ายภาพเห็นไหมครับเข้าโหมดถ่ายรูปเลยโอเคครับโชว์แค่นี้แหละครับไว้เดี๋ยวมีอะไรแล้วจะเอาไปอวดใหม่ครับสวัสดีครับ